สคร12 สงขลาออกมาแนะนำประชาชนนะคะให้สังเกตอันตรายจากโรคไข้เลือดออกนะคะหลังจากที่พบว่ามีการระบาดเป็นวงกว้างโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้อย่างจังหวัดสงขลาที่พบว่ามีการระบาดอันดับต้นๆของประเทศค่ะซึ่งสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศที่พบจำนวนผู้ป่วยและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนแล้วทำให้มีแหล่งวางไข่ของยุงลายเพิ่มขึ้นทางนี้หากพบมีอาการไข้สูงนะคะประมาณ 2-7 วันและหลังจากไข้ลดมีอาการปวดท้องคลื่นไส้เบื่ออาหารมีผื่นขึ้นใต้ผิวหนังอย่าซื้อยากินเองค่ะมีการแนะนำนะคะว่าให้รีบไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจและก็วินิจฉัยอย่างละเอียดนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่12 สงขลาจังหวัดสงขลากล่าวถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะคะว่าประเทศไทยพบผู้ป่วยกว่า 46,000 คนเสียชีวิตแล้ว41 รายโดยในเขตสุขภาพที่12นะคะพบผู้ป่วยเกือบ 6,000 รายเสียชีวิตมากถึง7 รายในรายที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ได้เข้ารับการรักษาช้าและรักษาด้วยการซื้อยากินเองอยู่ที่บ้านซึ่งโรคไข้เลือดออกอันตรายกว่าที่คิดนะคะมีการเน้นย้ำประชาชนให้สังเกตอาการตนเองและคนในครอบครัวโดยเฉพาะเด็กเล็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังหากมีอาการไข้สูงเฉียบพลันไข้สูงลอยปวดศีรษะปวดเมื่อยหน้าแดงตาแดงและหลังจากไข้ลดก็มีอาการปวดท้องคลื่นไส้เบื่ออาหารอ่อนเพลียมีเลือดออกตามไรฟันหรือว่ามีผื่นจ้ำเลือดใต้ผิวหนังบริเวณท้องแขนขาข้อพับหรือถ่ายอุจจาระเป็นสีดำให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องและก็มีการเน้นย้ำนะคะว่าประชาชนที่สงสัยว่าตัวเองป่วยไม่ควรจะซื้อยามากินเองโดยเฉพาะยากลุ่มสเตียรอยด์เช่นแอสไพรินไอบูโบเฟนไดโคลฟิแนกแล้วก็นอกจากนี้นะคะบอกว่าการซื้อยามากินเองอาจจะทำให้มีอาการรุนแรงแทรกซ้อนแล้วก็มีเลือดออกมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ฉะนั้นหากประชาชนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเข้ารับการตรวจที่สถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะหรือว่าสายด่วน1422ก็ได้ค่ะ